ไฟชุดอะไรมีซูชิอะไรบ้างแล้วอันเนี้ยมันซูชิอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย ไม่ใช่แม่นะเอามาขับรถ เอาเหรอเอาไม่มีซูชิแมวน้ำเหรอครับไหนทำซูชิให้กินหน่อยได้ไหมครับเอาละครับลองมะนาวลองทำมาสักหนึ่งอย่างสิครับใส่จานเสิร์ฟครับอันนี้ซูชิอะไรครับมีปูอัดไหมครับทำไมร้านนี้ไม่มีปูอัดอะครับ นี่เป็นไส้เดือนครับ ไส้เดือนครับ ไส้เดือนเอาไปปิ้งครับ เอาไปปิ้งได้ไหมครับ ได้ครับ แล้วมะนาวกินไส้เดือนไหมครับ ไหนกินให้ดูหน่อยครับไส้เดือน ไหนกินให้ดูหน่อยสิครับ แล้วก็จะมีแบบโซนแล้วก็มีจาน ครับอร่อยไหมแล้วจ่ายกี่บาทครับตกลง2 บาทหรือ8 บาทครับตกลงกี่บาท เอาซูชิใส่รถไฟแล้ว เอารถไฟไปส่งซูชิสิครับ แล้วแม่น้ำขับสิครับ มีตกแต่งจานซูชิด้วยผักใช่ไหมพร้อมหรือยัง
ครับ อร่อยไหมครับเดี๋ยวบอกท่านผู้ชมสิครับ อร่อยทำหน้าไงครับหน้าอร่อยที่ไหนล่ะครับ ใช่น่ารักนะครับ บ๊ายบายหรือยัง